สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงน้อยนครกุยเจอเน่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพาทุกๆคนมาอยู่ที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว่ากอประจวบคีรีขันธ์วันนี้เป็นวันเสาร์ผู้คนก็อุ่นหนาฝาข้างเหมือนกันนะครับ ที่นี่เหมาะสำหรับมาเยี่ยมชมปลาสัตว์ทะเลสัตว์น้ำทั้งหลายศึกษาเรียนรู้กันไปครับไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าไปด้านในดีกว่านะครับไปเลยครับ
ขณะนี้ผมก็ได้ออกมาจากอุโมงค์ใต้น้ำแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยก็ยังมีชายหาดชายทะเลให้เราได้ชมด้วยนะครับ อยู่ทางด้านหลังเราไปชมกันเลยนะครับ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นรถนำเที่ยวนะครับ30 นาทีเที่ยวรอบๆบริเวณที่นี่ก็จะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับหากเพื่อนพ้องน้องพี่มาเที่ยวที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วแวะมานะครับสุดท้ายสุดผมก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขในวันสบายๆพักใจปล่อยวางเสียบ้างนะครับแล้วพบกันใหม่สุขกายสุขใจนะครับ Oh, Sunday.